Hi guys, so welcome back to PurePureLife Style Channel สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PurePureLife Style Channel นะครับ In this video, I like to present to you about what inside the Eiffel Tower and would be the last part of the Eiffel Tower Construction ในวิดีโอนี้ผมอยากจะนำเสนอเพื่อนๆเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ภายในหอไอเฟลและเป็นตอนสุดท้ายของการสร้างหอไอเฟลครับ The Eiffel Tower has 3 floors. All of these are open to the public. หอไอเฟลมีทั้งหมดอยู่ 3 ชั้นนะครับแล้วก็ทุกชั้นก็เปิดให้บริการทางสาธารณะครับ The first floor has 3 red buildings which contains theaters, restaurants, shops, and the places to learn more about the Eiffel Tower. ในชั้นที่1ก็จะประกอบไปด้วยตึกสีแดงอยู่3หลังและในนั้นก็จะมีทั้งเวทีแสดงร้านอาหารร้านค้าและก็สถานที่ที่ให้บริการข้อมูลเกี่ยวกับหอไอเฟลครับ There's glass floors in the center for the visitor can walk onto ส่วนตรงกลางของชั้นที่1ก็จะมีพื้นกระจกที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินเล่นได้ครับOn the second floor, there are 2 decks for sightseeing. ในชั้นที่2ครับก็จะมีจุดชมวิวอยู่2ชั้น There are also 2 restaurants which can be access elevators from the ground floor. มีร้านอาหารและจุดขึ้นลงห้องลิฟต์ด้วยครับ Third floor is much more most of the sightseeing. In the bottom decks you can see out the windows or come up the stair to the open air. สำหรับชั้นที่3นะครับพื้นที่ทั้งหมดก็จะใช้ในการชมวิวจะชมในห้องกระจกหรือขึ้นไปชมกลางแจ้งก็ได้นะครับ The very top of the Eiffel Tower is the perfect spot for televisions, radio and journal.ส่วนที่สูงที่สุดของหอไอเฟลก็จะติดตั้งเสาอากาศของทีวีและวิทยุครับ So how do you get to the 3 floors แล้วเราจะขึ้นไปทั้ง3ชั้นนี้ได้ยังไงครับ You can reach to all of these floors first, second and third by elevators and stair เราสามารถขึ้นไปชั้นที่1 2และ3โดยใช้ลิฟต์แล้วก็บันไดครับ After you buy your ticket you go to the baseหลังจากที่เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ฐานเสาของหอไอเฟล Then you get into the elevator there แล้วเราก็เข้าไปในลิฟต์ครับ And the elevator will going up to the first floor ลิฟต์ก็จะเลื่อนขึ้นไปชั้นที่1ครับ You can get up for the first floor or keep going up to the second floor เราสามารถออกจากลิฟต์ในชั้นที่1หรือจะไปต่อในชั้นที่2ก็ได้ครับOf course, if you wanna looking for a little more workout, you can use the stair. The ticket is cheaper too. ถ้าเกิดเราอยากเห็นกลไกการทำงานภายในหอไอเฟลเราสามารถที่จะซื้อตั๋วบันไดซึ่งมีราคาที่ถูกกว่าได้ครับ To reach the third floor, you have to change the elevators. การขึ้นไปยังชั้นที่3เราจะต้องเปลี่ยนลิฟต์นะครับ There are also stairs to reach the third floor.การจะขึ้นไปในชั้นที่3เราก็สามารถที่จะใช้บันไดได้เช่นกันนะครับ I hope you will enjoy on your trip the Eiffel Tower tour ผมหวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขในการไปเที่ยวหอไอเฟลนะครับ See you next video. Don't forget to subscribe, like and share. Bye bye. แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปให้กำลังใจผมได้นะครับโดยการกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ครับ บ๊ายบายครับ